คำพูดติดปากยิ่งพูดบ่อยๆยิ่งดึงดูดความมั่งคั่งคุณเคยสงสัยไหมครับว่าเด็กบางคนเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนโตขึ้นมาก็ยังลำบากอยู่แต่ในทางกลับกันมีอีกครอบครัวหนึ่งที่มีเด็กที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ยากจนเหมือนกันแต่ทำไมล่ะเมื่อเขาโตขึ้นมามีเงินมีรายได้มีความมั่งคั่งสามารถเลี้ยงได้ทั้งครอบครัวหรือคนอีกประเภทที่เรียนน้อยไม่ได้จบสูงแต่ก็มีรายได้ดีเช่นกันแต่ก็ยังมีอีกแหละครับที่คนเรียนน้อยจบไม่สูงและก็มีฐานะทางการเงินที่น้อยลำบากเช่นกันคือเรื่องของความมั่งคั่งมันมีความย้อนแย้งกันเต็มไปหมดเลยครับอย่างคนจบด็อกเตอร์บางคนก็มีหน้าที่การงานที่ดีมีรายได้เยอะแยะแล้วก็มีความมั่งคั่งมากมายแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีคนที่จบด็อกเตอร์แล้วก็ยังตกงานก็มีเช่นเดียวกันฉะนั้นคนที่จะมีเงินมีความมั่งคั่งได้มันเกี่ยวกับเรื่องภายในจิตใจของคุณล้วนๆเลยครับเพราะกว่าจะมาเป็นคุณในวันนี้คุณรับความเชื่อแบบไหนมาบ้างเช่นคุณอาจจะถูกสอนหรือถูกถ่ายทอดมาว่าการที่เราจะได้เป็นเจ้าคนนายคนเราจะต้องเรียนจบสูงๆแต่ทำไมคุณตันอิชิตันไม่ได้จบสูงแต่เขาก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ได้คุณเห็นไหมครับว่าผลลัพธ์ในชีวิตมันสามารถออกได้ทุกหน้าเลยมันอยู่ที่ว่าคุณรับแล้วมีพื้นฐานความเชื่อเป็นแบบไหนกันล่ะและไอ้ความเชื่อที่คุณถูกสอนหรือได้รับมาเนี่ยมันคือสิ่งที่คุณใช้พูดกับตัวเองย้ำๆอยู่ตลอดเวลาโลกภายในจิตใจของเราทุกคนมันจะมีชุดความเชื่อที่เกี่ยวกับเรื่องเงินที่แตกต่างกันออกไปยกตัวอย่างนักลงทุนอันดับหนึ่งของโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เขาจะมีชุดความคิดแบบที่ว่าถ้าคุณยังหาทางทำเงินในขณะที่คุณหลับไม่ได้คุณจะต้องทำงานไปตลอดชีวิตนี่คือชุดความคิดที่เขาได้เอามาแบ่งปันให้กับพวกเราและเมื่อเราลองกลับไปดูชีวิตของเขามันก็เป็นในแบบที่เขาพูดจริงๆเลยครับเพราะสิ่งที่เขาให้สัมภาษณ์ออกมามันคือ mindset มันคือชุดคำพูดที่เขาพูดกับจิตใต้สำนึกของตัวเขาเองและการที่ชุดคำพูดนี้ออกมาจากปากเขาได้เพราะว่าเขาเชื่อว่าเขาจะสามารถทำเงินในขณะที่เขาหลับได้จริงๆขีดเส้นใต้ประโยคที่คุณเพิ่งได้ยินเมื่อกี้ให้ดีนะครับเพราะนี่คือคำสั่งจิตที่มีความเฉพาะตัวตอนนี้คุณมีคำพูดติดปากที่เกี่ยวกับด้านการเงินต่อตัวเองอย่างไรบ้างบอกได้เลยว่านี่คือชะตาชีวิตด้านการเงินของเราเลยล่ะเพราะชะตาชีวิตด้านการเงินของเรามันขึ้นอยู่กับชุดคำพูดของเราที่คุยกับตัวเองเพราะมันแสดงถึงชุด mindset ของเราที่มีต่อเรื่องเงินพอเราคิดซ้ำๆย้ำๆบ่อยๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินมีโอกาสสูงมากที่เราจะบ่นออกมาอย่างเช่นแค่ทำงานประจำอย่างเดียวก็หมดเวลาแล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปทำอย่างอื่นอีกแค่พูดย้ำๆออกมาจนติดปากแบบนี้บอกตรงๆมันหมายความว่ายังไงครับสมองของเรามันจะบล็อกและตัดสินไปแล้วว่าแค่ทำงานประจำก็พอแล้วหมดแล้วไม่เหลือเวลาไปทำอะไรได้เพิ่มเติมอีกแล้วแบบนี้เราก็มีรายได้แค่ช่องทางเดียวซึ่งมันเป็นชุดคำพูดที่ปิดรายได้ทุกทางของเราคุณจะเหลือประตูรายได้จากงานประจำเพียงอย่างเดียวครับไอ้คำพูดติดปากของเราแบบเนี้ยมันจะไปช่วยดึงดูดเงินให้เข้าบัญชีของเราได้อย่างไรกันครับแล้วมันยังมีคำบางคำที่เราไปพูดโดยที่เราไม่รู้ตัวอีกนะครับยกตัวอย่างคำที่ผมเคยได้ยินมาจากคนรอบตัวนะครับก็อย่างเช่นโอ๊ยถ้าไม่มีลูกเนี่ยก็คงจะรวยไปแล้วล่ะป่านเนี้ยแบบนี้คือการที่เราใช้คำพูดที่ติดปากแล้วก็สั่งสมองของตัวเราเองนะครับและเรากำลังสั่งสมองตัวเองว่าลูกคือภาระนะครับเมื่อใดก็ตามที่คุณคิดแบบนี้จิตใต้สำนึกของคุณจะเก็บความหนักเอาไว้ครับเวลาเราอยู่กับครอบครัวมันก็จะรู้สึกเหมือนว่าเรากำลังแบกอะไรบางอย่างแถมไอ้ที่เรากำลังแบกมันทำให้เราจนลงด้วยความหมายของประโยคนี้กำลังย้ำเตือนอะไรเราครับคือมันย้ำว่าลูกกำลังทำให้เรายากจนลูกกำลังทำให้เราไม่มีเวลาไปหาเงินเพิ่มสุดท้ายกลายเป็นว่ามันคือคำพูดที่ติดปากยิ่งพูดยิ่งยากจนยิ่งพูดยิ่งลำบากแถมหม่นหมองในใจไปด้วยครับดังนั้นถ้าเราเชื่อแบบไหนเราจะใช้ชีวิตไปแบบนั้นโดยที่เราไม่รู้ตัวครับและคำคมตามโซเชียลต่างๆพวกเราเองก็ต้องระวังตัวไว้ด้วยนะครับเพราะถ้าเราไปอินกับมันมากๆสมองเราก็จะเริ่มจดจำอย่างเช่นเคยได้ยินไหมครับว่าไม่ได้เกิดมาเป็นลูกเศรษฐีชีวิตที่มีก็ต้องดิ้นรน
เจอประโยคนี้เข้าไปถ้ามันไม่โบราณเกินไปผมอยากจะอุทานว่าคุณพระชุดคำพูดแบบนี้นะครับมันยากมากเลยที่เราจะได้ทำงานสบายๆเหมือนคนอื่นเอพิโซดนี้ผมก็เลยตั้งใจมาเล่าจริงๆสำหรับคุณผู้ฟังที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ผมบอกเลยว่าคุณนะโชคดีในอนาคตถ้ามีลูกมีหลานเราต้องสั่งสอนหรือถ่ายทอดข้อมูลในเชิงบวกหรือถ้าวันนี้พวกคุณเป็นพ่อแม่แล้วซึ่งตัวผมเองก็เป็นพ่อเช่นกันให้คุณเชื่อมั่นในตัวของลูกของคุณว่าลูกของคุณสามารถมั่งคั่งหรือร่ำรวยและไปได้ไกลกว่าในทุกสภาวะเศรษฐกิจและเขามีศักยภาพที่จะไปได้ไกลแค่ไหนก็ได้ตามที่เขาตั้งใจไว้คุณลองฟังเรื่องนี้ดูครับคือผมมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาชอบไปทำบุญมากเวลาเขาไปทำบุญตามที่ต่างๆเขาก็จะรู้จักเจ้าภาพที่มีฐานะดีมีธุรกิจส่วนตัวและเพื่อนผมบอกว่าคนที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยแต่ละคนเขาจะมีวิธีการอธิษฐานจิตในแบบของเขาและไอ้เพื่อนผมเนี่ยก็เคยอุตริไปถามเจ้าภาพท่านหนึ่งที่เขาสนิทกันว่าเวลาพี่อธิษฐานขอพรพี่อธิษฐานว่าอะไรเหรอครับและพี่ท่านนั้นเขาก็ตอบกลับมาว่าเวลาที่เขาทำบุญเนี่ยเขาก็จะตั้งจิตขอให้ทำงานน้อยๆแต่ได้เงินเยอะๆและไอ้ชีวิตของเขาก็ดันเป็นแบบนั้นจริงๆด้วยนะครับผมมีตัวอย่างอีกหนึ่งท่านเป็นเพื่อนของผมเองครับเขามีอาชีพเป็นครูและเขาก็มีความเชื่อในแบบที่ว่าฉันเกิดมาเป็นครูเนี่ยฉันต้องลำบากแน่ๆฉันไม่มีทางที่จะรวยได้หรอกฉันเงินเดือนน้อยและพอคิดได้แบบนั้นโชคชะตาก็ดึงดูดความลำบากมาให้จริงๆเลยครับแต่หลังจากเขาได้อ่านหนังสือแนวพัฒนาตัวเองแนวจิตวิทยามากขึ้นเขาก็เริ่มพูดกับตัวเองใหม่ประมาณว่าฉันเป็นครูที่มีความสามารถฉันเป็นครูที่ทำประโยชน์ให้กับคนหมู่มากได้หลังจากนั้นเขาก็ไปเสาะแสวงหาความรู้เพิ่มเติมเป็นความรู้ประเภทที่ตลาดหรือนักเรียนมีความต้องการจริงๆสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตได้จริงๆและหลังจากนั้นเพื่อนผมคนนี้ก็มีรายได้ที่ดีขึ้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่สุขสบายแบบที่เขาต้องการเวลาที่คุณอยากจะปรับ mindset อยากจะเปลี่ยนความเชื่อของตัวเองเวลาคุณพูดกับตัวเองคุณต้องมีความเชื่อและอินกับมันด้วยนะครับเชื่อแบบอารมณ์สบายๆไม่ได้กังวลอย่าไปกดดันกับตัวเองว่าทำไมมันไม่ได้สักทีเพราะมันเป็นการเพิ่มความเครียดให้กับตนเองจากที่พูดเพื่อให้ชีวิตตัวเองดีกลับเป็นแย่ไปกว่าเดิมและถ้าเรามีเวลาเราควรจะลองกลับไปตรวจสอบความเชื่อเดิมๆของเราด้วยนะครับกลับไปนึกถึงคำพูดที่เราเคยได้รับมาในอดีตและลองคิดไตร่ตรองดูว่าไอ้คำพูดเหล่านั้นที่เราเคยได้รับมาจากคนอื่นน่ะมันจริงแค่ไหนอย่างไรคือเราจะต้องคิดพิจารณาอย่างมีเหตุมีผลไตร่ตรองให้ดีเวลาเราฟังอะไรเราก็ต้องฟังอย่างมีสติอย่างเวลาเราได้ยินคนเขาพูดว่าโบราณเขาว่าไว้หรือเขาบอกว่าเราก็ต้องกลับมาถามตัวเองด้วยนะครับว่าโบราณนี่ใครหรือไอ้เขาที่ว่ามีตัวตนจริงไหมมีตัวอย่างพิสูจน์ความสำเร็จหรือข้อเท็จจริงหรือเปล่าเพราะบางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องเล่าเพื่อจะฉุดลั้งเราเอาไว้เฉยๆและเมื่อเราชัดเจนกับความเชื่อของเราแล้วเวลาเราออกแบบคำพูดมันก็จะมีแต่คำพูดที่ทรงพลังและมีแต่ความเป็นไปได้ครับผมขอแถมให้อีกสำหรับคนที่ฟังมาถึงตอนนี้นะครับและหลายคนผมเคยเห็นมาเยอะมากแม้แต่ตัวผมเองก็ยังเคยเป็นที่ชอบใช้คำพูดประมาณว่ารู้แล้วเคยศึกษาเรื่องพลังจิตใต้สำนึกมาแล้วรู้แล้วว่าเมื่อเราพูดอะไรกับตัวเองแล้วมันจะเป็นจริงมันจะเป็นไปได้บางคนก็เลยตั้งเป้าหมายไปเลยว่าฉันคือเศรษฐีพันล้านทั้งที่ตอนนี้มีเงินอยู่18,000คือคุณจะพูดอะไรกับตัวเองก็ได้แต่คุณก็ต้องถามตัวเองกลับมาจริงๆว่าคุณเชื่อในสิ่งที่คุณพูดจริงหรือเปล่าคุณสามารถสั่งตัวเองได้พูดกับตัวเองได้ว่าฉันจะเป็นเศรษฐีพันล้านแต่คุณต้องถามตนเองด้วยคำถามที่สำคัญกว่านั้นคือแล้วเมื่อไหร่ล่ะเวลาเราคิดจะสั่งจิตตัวเองเราต้องคิดอย่างสมเหตุสมผลสมมุติว่าตอนนี้คุณมีเงินเดือน 20,000 บาทแล้วคุณอยากให้อีก3เดือนข้างหน้าคุณมีรายได้มากขึ้นอาจจะเพิ่มขึ้น 10% ทุกๆ3เดือนโดยเราอาจจะมองเพิ่มขึ้นทีละ 10% หรือ 20%โดยตั้งโจทย์ตามความเป็นจริงให้สอดคล้องกับความเข้าใจและความสามารถของตัวคุณเองเพราะถ้าเราตั้งเป้าใหญ่ตั้งฝันใหญ่มากๆแบบสุดโต่งซึ่งมันจะต้องใช้เวลานานมากจนทำให้เราไม่สามารถมองเห็นความสำเร็จในระยะสั้นและเราก็จะเริ่มเกิดความสงสัยในกระบวนการความคิดความเชื่อของเราว่าการสั่งจิตนั้นไม่ได้ผลคำพูดติดปากนั้นใช้ไม่ได้
กระบวนการทางความคิดของสมองเรานั้นมันชอบที่จะรู้สึกถึงความสำเร็จเพื่อที่จะเป็นแรงจูงใจให้มุ่งไปสู่เป้าหมายต่อไปดังนั้นการที่เราตั้งเป้าหมายที่ใหญ่เกินไปและไปไม่ถึงสักทีมันจะทำให้ความคิดและความรู้สึกของเราท้อแท้การตั้งเป้าหมายใหญ่เป็นเรื่องที่ถูกต้องแต่เราต้องรู้จักวิธีการซอยเป้าหมายใหญ่ให้กลายเป็นเป้าหมายเล็กๆเรียงต่อๆกันไปคือเราอาจจะมี end game เป็นเป้าหมายใหญ่จากนั้นเราก็ดูว่าการที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นต้องทำอะไรบ้างและเราก็ซอยเป็นเป้าหมายย่อยๆเป็น step by step อาจจะซอยเป็น10สเต็ปเมื่อเสร็จสเต็ปที่1เราก็ไปต่อสเต็ปที่2จาก2เราก็ไปต่อที่3แบบนี้แหละครับเมื่อเป้าหมายแต่ละสเต็ปมันไม่ยากเกินไปเราจะมีแรงจูงใจและมีกำลังใจที่จะทำมันให้สำเร็จและเมื่อเราได้ทำสำเร็จในแต่ละสเต็ปเราจะรู้สึกสัมผัสได้ถึงความสำเร็จสมองจะหลั่งสารโดพามีนทำให้เรารู้สึกดีซึ่งมันจะเป็นแรงจูงใจให้เรารู้สึกอยากทำสำเร็จอีกในสเต็ปต่อไปและเมื่อเราทำสำเร็จสเต็ป by สเต็ปในเป้าหมายย่อยๆสุดท้ายเราก็จะทำเสร็จครบ10สเต็ปรู้ตัวอีกทีเราก็ได้สำเร็จเป้าหมายใหญ่ของเราเสร็จแล้วดังนั้นเราลองค่อยๆสั่งตนเองหรือใช้คำพูดติดปากบอกตัวเองให้พัฒนาขึ้นทีละ 10% 20% และเราก็จะค่อยๆเริ่มเก็บความสำเร็จทีละนิดทีละนิดรู้ตัวอีกทีสิ่งที่เราไม่กล้าแม้แต่จะฝันก็ได้เกิดขึ้นเป็นจริงเสียแล้วคุณผู้ฟังลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับลองออกแบบคำพูดให้ดึงดูดเงินหรือความสำเร็จในแบบของตัวเองนะครับความลับสั้นๆสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกก็คือก่อนที่ผมจะมาทำช่องพอดแคสต์ช่องนี้ผมก็ใช้คำพูดสั่งตัวเองเหมือนกันว่าอย่าไปสนใจยอดคนฟังแต่จงให้ความสำคัญกับประโยชน์ที่คุณผู้ฟังจะได้รับแค่คำพูดสั่งจิตสั้นๆแค่นี้คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าตั้งแต่ต้นปีจนมาถึงตอนนี้ผมมียอดผู้ติดตามเกิน 1,000 คนแล้วอาจจะเทียบไม่ได้กับช่องที่เขาทำเก่งๆนะครับแต่สำหรับช่องเล็กๆอย่างผมที่มีโปรดักชันระดับอนุบาลภาพเคลื่อนไหวก็ไม่มีแค่จะอัดเสียงให้ชัดก็ดีใจแล้วดังนั้นการที่ช่องของเราได้หลงมาถึงจุดนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านจากใจจริงนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้ฟังทุกคนจะได้เอาประโยชน์ในเรื่องเล่าของผมไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของตนเองและถ้าสารแห่งความคิดนี้สามารถส่งต่อไปยังคนรักรอบตัวของคุณผู้ฟังได้ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับสุดท้ายถ้าคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาแนวจิตวิทยาพัฒนาความคิดคุณผู้ฟังอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่คุณจะไม่พลาดพอดแคสต์ดีๆในตอนต่อไปครับผมเองพูดอยู่คนเดียวก็อยากจะรู้ว่าคุณผู้ฟังมีความรู้สึกยังไงกับพอดแคสต์ตอนนี้ครับคุณผู้ฟังช่วยคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับชอบกด9ไม่ชอบกด1ก็ได้ครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ